สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเข้าหน้าร้อนประเทศฟินแลนด์แล้วนะคะก็จะมีดอกไม้ประเภทนี้บานเต็มไปหมดเลยค่ะแล้วก็มีกลิ่นหอมมากมีต้นใหญ่มากนะต้นข้างหลังนะท่วมหัวเลยนะคะแล้วป่าแถวนี้มีแต่ต้นชนิดนี้เท่านั้นนะคะเยอะมากนี่นะคะเยอะสุดๆเดี๋ยวจะพาเดินดูนะไปทางไหนก็มีแต่ดอกสีขาวแบบนี้เต็มไปหมดเลยนะคะท่านผู้ชมก็จะมีเสียงนกจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บนี่นะคะใช่หมดเลยดอกบานเต็มที่นะสักพักหนึ่งเดี๋ยวน้องก็จะโรยแล้วต้องรีบมาถ่ายเก็บไว้นะคะมีกลิ่นหอมสดชื่นแต่หอมไม่แรงนะหอมมันอ่อนนะคะท่านผู้ชมมีเยอะมากป่านี้ทั้งป่าเลยนะคะธรรมชาติฟินแลนด์นี่สวยไหมคะท่านผู้ชมดอกดกมากค่ะดกจริงๆนะคะแล้วก็ไม่ได้มีต้นเดียวด้วยมีหลายต้นมีเยอะมากนี่นะคะสวยจริงๆเลยขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะไม่มีใครปลูกนะเยอะมากนอกจากฟันสิงโตแล้วก็จะมีดอกชนิดนี้ล่ะค่ะที่บานเร็วนะคะนี่นะเห็นไหมไม่ได้มีต้นเดียวนะมีทั้งป่าเลยนะเห็นไหมข้างหลังนี่ก็ใช่แต่ว่าข้างหลังมันยังไม่บานเต็มที่นะจะมีต้นนี้นะบานเต็มที่นะคะมันจะเป็นโชว์ใหญ่ถ้ามันบานเต็มที่สวยมากเลยค่ะท่านผู้ชมหมาข้างบ้านก็เห่าตลอดขนาดรู้จักกันมาเป็นปีแล้วก็ยังเห่านะคะเพราะว่าน้องเป็นประสาทนะหมาที่นี่นะเคยเอาขนมไปให้กินกระดิกหางใส่5 นาทีนอกนั้นก็เห่าเหมือนเดิมก็ขี้เกียจเสียเวลานี่แหละดอกอะไรเอ่ยนะคะถ้าใครรู้บอกด้วยยังไม่รู้จักนะดอกชนิดนี้นะจะบานหน้าร้อนฟินแลนด์นะคะบานก่อนเพื่อนเลยสวยมากแล้วก็หอมมากด้วยนะคะดกมากๆแล้วก็ต้นใหญ่มากด้วยนะคะดูต้นใหญ่จริงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุ่งดอกสิงโตนะคะเข้าสู่หน้าร้อนประเทศฟินแลนด์เมื่อไหร่ก็จะเจอทุ่งดอกฟันสิงโตนะทุ่งดอกฟันสิงโตนี้จะขึ้นเยอะมากนะคะที่ประเทศฟินแลนด์นะตรงนี้ก็เป็นสนามหญ้าหลังบ้านนั่นเองนะคะขึ้นเองทำตามธรรมชาตินะไม่ได้มีใครปลูกเพราะว่าน้องขยายพันธุ์ง่ายนะเนี่ยพอมันบานแบบนี้แล้วนะคะพอมันบานแบบนี้แล้วมันก็จะแก่แล้วมันก็จะโรยแล้วมันก็จะเป็นปุยนุ่นปิวไปตามลมมันไปตกตรงไหนมันก็งอกตรงนั้นนะคะดอกฟันสิงโตนะขยายพันธุ์ง่ายมากนะคะแต่ว่าน้องจะบานแค่แป๊บเดียวจะบานเฉพาะช่วงเช้านะคะบานเฉพาะช่วงเช้าพอตอนเย็นก็จะหุบตอนเย็นก็จะหุบสวยเนาะเนี่ย
งอกเองนะคะไม่ได้มีใครปลูกนะงอกเองเยอะมากเยอะเป็นทุ่งเลยนะคะเห็นไหมใช่ทั้งนั้นเลยเสียงอะไรวะอ๋อเสียงกระรอกนี่นะคะใช่ทั้งนั้นเลยงอกเป็นทุ่งเลยงอกเองนะไม่ได้มีใครปลูกขึ้นมานะStop recording นี่อันนี้แก่แล้วเดี๋ยวมันก็จะลอยไปตามลมแล้วมันก็จะไปงอกทุกที่นะคะที่ลอยไปตกตรงไหนก็งอกตรงนั้นนะดอกฟันสิงโตนะคะประเทศฟินแลนด์เยอะมากมากเยอะแบบไม่ต้องปลูกเองนะคะสนามหญ้านี่เยอะมากเต็มไปหมดเลยนะคะท่านผู้ชมปลูกไม่ได้ปลูกนะน้องงอกเองนะคะถ้าแถวฟาร์มก็จะกลายเป็นวัชพืชนะสวยงามตามธรรมชาติ